สวัสดีครับลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านผมในนามของกสิกร Private Bank รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสในวันนี้ได้ต้อนรับและแนะนำข้อมูลด้านการลงทุนที่น่าสนใจมานำเสนอต่อทุกท่านในวันนี้ครับผมเข้าใจดีว่าสถานการณ์การลงทุนในช่วงนี้มีความผันผวนสูงโดยเฉพาะกองทุนหุ้นและกองทุนตราสารหนี้ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเบื่อหน่ายกับการลงทุนในทรัพย์สินต่างๆแล้วก็ไม่ค่อยพอใจกับผลตอบแทนในช่วงนี้มากนักก็เลยทางกสิกร Private Banking เราก็ไม่นิ่งนอนใจครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการนำเสนอในการทางเลือกการลงทุนให้กับลูกค้ามากขึ้นและหนึ่งในนั้นเนี่ยครับก็คือการลงทุนในหุ้นนอกตลาดซึ่งเราก็ได้นำเสนอกอง Private Equity มาแล้ว3กองตั้งแต่ในปี2019 2020 และ 2021 โดยกองที่เริ่มลงทุนในปี2019ก็ได้สร้างผลตอบแทนมามากกว่า 60% หรือเฉลี่ยแล้ว 20% ต่อปีผมว่าผลตอบแทนดังกล่าวก็เป็นเครื่องยืนยันว่าทางเลือกที่เรานำเสนอนั้นสามารถให้ผลตอบแทนได้เป็นที่น่าพอใจยิ่งในช่วงการที่ลงทุนแบบธรรมดาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสภาวะตลาดเช่นนี้สำหรับวันนี้เราก็ได้ขออนุญาตมาให้ข้อมูลอีกทางเลือกหนึ่งของการลงทุนในทรัพย์สินนอกตลาดที่มีความผันผวนน้อยแล้วก็มีผลตอบแทนที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่จะทำแล้วก็อีกอันสุดท้ายครับจะได้ให้ท่านเนี่ยครับได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเก็บค่าเช่าในตึกอาคารทำเลทองทั่วโลกกว่า 9,000 แห่งซึ่งมีความน่าสนใจนะครับในการอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเวลาลงทุนนอกตลาดวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณนิโคลัส ชูเกียรติซึ่งเป็นผู้บริหารกองทุน UBS Global Real Estate ไลฟ์สดจากทางสิงคโปร์ครับมาคุยกับเราวันนี้โดยมีคุณเชิดวงศ์พงษ์จินดาทิพย์ Senior Financial Advisor ของเราเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้รับฟังในช่วงถัดไปผมก็หวังว่าเนื้อหาสาระข้อมูลต่างๆที่เรานำเสนอวันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการลงทุนและขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่ให้ความเชื่อใจกับกสิกร Private Banking มาเสมอผมขออนุญาตส่งต่อนะครับสวัสดีครับลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ผมขออนุญาตนะครับในการเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็เป็นตัวแทนในการถามคำถามสำหรับความน่าสนใจนะแล้วก็กลไกในเรื่องของ Product เกี่ยวกับตัวกองทุนของ Private Real Estate ตัวนี้นะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากทางคุณนิกจากทาง UBS นะซึ่งเป็น Master Fund นะครับมาร่วมรายการกับเราในการตอบคำถามดังกล่าวนะครับโดยข้อแรกเนี่ยผมจะตั้งคำถามก่อนนะว่าทำไมกลยุทธ์การลงทุนประเภทนี้ในตัว private real estate นะครับผ่านกองทุน UBS Pref เนี่ยถือมีความน่าสนใจแล้วก็มีให้โอกาสกับเราในการเป็นเจ้าของที่ดินตึกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆทั่วโลกได้อย่างไรนะครับ so Nick thank you for having us today good afternoon how are you doing very good สวัสดีครับ all right so the first question that I'm going to ask you is that as our topic mentioned about the name to become global landlords, how UBS Pref offering us such an opportunity to access the global real estate and why this is so attractive? Yep. So GREF gives investors immediate exposure to a diversified global real estate portfolio through the 58 funds it currently invests into. Those funds collectively own over 9,000 properties, primarily commercial properties around the world. That portfolio of properties has over 37,000 tenants, and the total portfolio value is over 360 billion euros. GREF has a 14-year track record as of this past June. It targets a 5 to 7% per annum return
We have been able to meet or exceed these target returns since inception. In more recent times, we've tremendously outperformed those target returns. And this has all been while investing on behalf of a very low risk strategy. GREPS takes on very low leverage. Currently, the leverage of GREPS is only 23%. And the portfolio volatility since inception has only been 2.8% during the last 14 years. It also offers liquidity. We have monthly subscription and redemption windows, which is better than what you'll find in the market for global products. If you turn to the next page, why invest into global real estate in the first place? Firstly, global real estate as an asset class has very low correlation to other asset classes such as fixed income and equities. How is it that global real estate has such a low volatility? Quite simply, it's because real estate markets don't move at the same pace in tandem. So when you have the U.S. market performing very strongly, you might have the Asian markets performing, stably, and you might have the European markets performing stably. Now, fast forward to what we're looking at today. We are cautious of the European markets given the Russian-Ukraine conflict, higher energy costs. So while we're concerned about the European market, we still view the Asian market as being stable going forward, and the U.S. market is also being stable. So during times of concern in some markets, we are able to fall back on the position that being globally diversified allows for a stable performing portfolio. Another reason why we believe investing globally makes a whole lot of sense is because investors can then complement the domestic real estate holdings that they have. So for instance, Thai clients, Thai investors probably don't have exposure to affordable housing, self-storage, student housing, and senior housing opportunities in Thailand just because those sectors are not at a scale that are investable for your clients at this point in time. Next page, please. Now, the way we invest globally is via unlisted funds. You could invest directly, and by investing directly, that's as simple as buying a property outright. Now, if you were to buy commercial property outright, that would require tens, if not hundreds of millions of dollars to be able to transact on, depending on the market that you're in. With that amount of money, you have huge concentration risk. On the other hand, you could invest in listed funds or listed REITs. Through listed REITs, you can get diversification, you can get liquidity. However, you're also going to get the volatility that comes with investing into the equity markets. With unlisted funds, which is the way GREPS invests into global real estate, you get what we believe to be the optimal mix of diversification while also being able to minimize volatility and the cost of property ownership, such as having to hire a property manager, having to deal with maintenance and repairs of the buildings that you would own. Next page. So at the core of GREPS is high quality, modern, well-located commercial properties all around the world. So you'll see here we have industrial and logistics properties ranging from Tokyo to the UK to the US. We have premium and A-grade buildings in Australia, Melbourne and Sydney in particular. We also have for-rent apartment buildings in Japan and in the US. And we also have medical offices in places such as Chicago, Massachusetts, and the tech corridors in San Francisco and San Diego. ครับก็สำหรับข้อแรกนะครับทางคุณนิกเองเนี่ยเขาก็แจ้งกับเรานะครับว่าทางกองทุน UBS GREPS นะฮะซึ่งมีกลยุทธ์การลงทุนใน private real estate นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์นอกตลาดเนี่ยทำให้เราเข้าถึงตัวอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นตึกจริงๆอย่างในหน้าสุดท้ายเมื่อกี้นะครับที่
เมื่อสักครู่เนี่ยที่เห็นเป็นตึกต่างๆตามประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะครับหรือในภูมิภาคยุโรปนะซึ่งตัวค่าเช่าตรงนี้ที่เราได้นะครับก็จะมาช่วยสนับสนุนเรื่องของผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนนะครับโดยคาแรคเตอร์นะครับที่ทางคุณนิกเน้นมาเนี่ยก็คือว่าโดยกลยุทธ์เนี่ยมีการลงทุนเป็นฟันฟันนะครับ58กองทุนนะครับมีอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยมากกว่า40ประเทศนะครับรวมถึงมีจำนวนเนี่ยมีมากกว่า 9,000 แห่งนะครับจำนวนผู้เช่าเองก็อยู่ในระดับสูงนะครับ 37,000 กว่ารายนะครับสำหรับตัวกองทุนเองเนี่ยก็มีการ leverage ที่ต่ำนะครับหรือว่าอัตรากู้ยืมเทียบกับสินทรัพย์นะครับซึ่งอาจจะรู้สึกว่าในภาวะที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะครับนักลงทุนก็อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับภาระหนี้สินได้นะครับก็ทางกองทุนเองมีภาระที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่ 23% เท่านั้นเองนะครับค่าความผันผวนของกลยุทธ์เองเนี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเป็นต้นมานะครับก็มี track record ที่ยาวนานนะครับประมาณ14 ปีได้เนี่ยค่าความผันผวนก็อยู่แค่ 2.8% เท่านั้นนะครับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทางคุณนิกเนี่ยเน้นย้ำนะฮะก็คือเรื่องของการมีค่าความสัมพันธ์ที่ต่ำถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับเนื่องจากว่าคุณนิกก็อธิบายนะครับว่าตัวอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยเนื่องจากว่าเราเก็บจากค่าเช่าจริงๆนะครับแล้วก็มีการกระจายการลงทุนในทั่วโลกนะครับในบางจังหวะเนี่ยอย่างบางภูมิประเทศนะครับอย่างเช่นในภูมิภาคยุโรปนะครับอาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังมีการเติบโตเรื่องของค่าเช่าที่ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์ของอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดเทียบกับตลาดหุ้นหรือตลาดตราสารหนี้นะครับในภาคตลาดการเงินที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนะครับก็มี correlation ที่ติดลบนะครับหรือว่าต่ำมากๆนะทำให้เราเกิดการกระจายความเสี่ยงขึ้นได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางคุณนิกเน้นมาเหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะครับว่าการลงทุนในกลยุทธ์นี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มความกระจายความเสี่ยงให้นะครับแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อคอนโดนะครับเป็นห้องเดี่ยวๆนะหรือว่าต้องการจะทำตึกขึ้นมาจริงๆให้เช่านะครับก็จะต้องลงทุนที่สูงนะครับการกระจายความเสี่ยงก็น้อยนะเนื่องจากว่าเรามีความเสี่ยงที่จะกระจุกตัวนะครับในขณะเดียวกันถ้าเราลงทุนในREIT ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับซึ่งแน่นอนก็มันก็ช่วยเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าความผันผวนก็ยังสูงตามตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกลยุทธ์นี้ที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะช่วยทำให้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอยู่ในภาวะที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคำถามที่2นะครับผมก็จะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตลาดณปัจจุบันนะครับด้วยความที่เรามีอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติหลายๆแห่งเริ่มขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยตัว UBS Pref นะครับจะช่วยลดผลกระทบนะฮะหรือว่าช่วยให้ผลประโยชน์อะไรกับทางพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุนได้บ้างนะครับถ้าลงทุนในกองนี้นะครับ so Nick the second question is that given the volatility and inflation and interest rate that we had earlier so we see like a falling of stock market as well as the bond market as well so these private real estate what benefit that it could offering us if investor put the strategy into their portfolios? Yeah, sure. So again, the core strategy of GREPS is to create a scalable portfolio that is hugely diversified with high quality modern properties that are well occupied, that tenants want to be at, so that we are creating a recurring income stream. Right, so that underpins the stability of this product over the longer term. At the same time, to further ensure that this is a lower risk product, we ensure that the leverage that is taken is low leverage, and we also ensure that the product is liquid, so that we're able to reposition the portfolio ahead of any sort of market movements or sector movements, and also ensure that we're able to fund redemptions if our clients are looking for that, right? So at the end of the day, what we have been able to create is a product that delivers stable returns, and as you can see over the last 14 years, on a monthly basis,
right? Out of the last 168 months, we've been able to deliver positive returns 155 out of 168 of those months. The standard deviation, again, is only 2.8%. What GREPS is a reliable income-generating, stable performing real estate product. Even though interest rates are up, inflation is up, we believe if you look at the next slide, you'll see that global real estate in general tends to be an inflation hedge. We're able to, in an inflationary environment, increase rents or pass through higher costs. We're able to do that via inflation-linked leases, which are standard or very common in Europe and Australian markets. Or we're also able to increase rents more quickly because in the US and in Asia, there tends to be shorter lease lengths. So we're able to reset leases or rental rates to market levels more quickly. For instance, in the US, over the last couple years, what we've seen in the residential for rent apartment space, rents have been increasing at the pace of 15% per year. That is still very much the case. In Japan, we're seeing rental growth not at that level, right, but maybe at 2 to 3%. But at the same time, too, inflation in Japan currently is about 2 to 3%. So investing into real estate makes sense even in the higher rate, higher inflationary environment that we're in right now. ครับก็คุณนิกนะครับก็ยังดูให้ความมั่นใจนะครับว่าโดยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับที่เรามีอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่ากองทุนUS Pref เองนะครับถ้าดูจากตารางที่เป็นเรื่องของ return นะครับก็จะเห็นว่าให้ความสม่ำเสมอมากนะครับซึ่งโดย strategy ของเขาเนี่ยก็คือเป็น core strategy นะครับพยายามเลือกตึกที่มีตำแหน่งทำเลที่ดีนะครับมีผู้เช่าสูงนะครับแล้วก็ตัวกลยุทธ์เองเนี่ยสามารถมี liquidity ที่เป็นรายเดือนด้วยนะครับรวมถึงตัวเลขเองเนี่ยถ้าดูในจำนวนเดือนนะครับ168เดือนตั้งแต่ตั้งกองทุนมาเนี่ยเป็นบวกไปแล้ว155เดือนนะครับก็แม้ว่าผลตอบแทนรายเดือนอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าทบกันไปเรื่อยๆในรายปีเนี่ยนะครับก็ทำให้สามารถบรรลุผลตอบแทนที่ดีได้ระดับหนึ่งน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าดูในรายปีแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ 2% 5% บ้างนะครับไล่ไปจนถึง 7-8% ในบางปีก็สามารถปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้ได้ด้วยนะครับทีนี้แล้วทำไมสิ่งที่เขามองนะครับว่าด้วยความที่มันมีความผันผวนที่ต่ำนะครับมีรายได้สม่ำเสมอแบบนี้นะครับก็น่าจะช่วยผลตอบแทนในภาพรวมของพอร์ตโฟลิโอนะครับรวมถึงความสามารถในการขึ้นค่าเช่านะครับอย่างในหน้าที่2นะครับที่คุณนิกพูดถึงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าอัตราการเช่าเองนะครับมันแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับโดยที่มีปัจจัยก็คือสามารถใส่เรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้าไปในสมการค่าเช่าได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าผู้เช่านะครับการที่ต้องจ่ายค่าเช่าให้กับแลนด์ลอร์ดนะครับก็คือจะถูกบวกเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้าไปเลยตั้งแต่ต้นนะครับหรือว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมีสัญญาค่าเช่าที่เป็นลักษณะของสั้นลงบ้างนะครับอย่างในข้อที่2นะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะปกติในฝั่งของเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็ยกตัวอย่างนะครับว่าสัญญาค่าเช่านะครับที่เป็นอพาร์ตเมนต์ในของฝั่งสหรัฐนะครับก็มักจะมีลักษณะของระยะเวลาที่สั้นๆนะครับแล้วก็ค่าเช่าเองเนี่ยในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมานะครับปรับขึ้นกันปีละประมาณ 15% นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อสัญญาที่1หมดไปแล้วต่อสัญญาปีต่อปีนะครับสัญญาปีที่2เองเนี่ยก็จะมีการขยับขึ้นมาด้วยนะครับนั้นก็จะทำให้ผู้เป็นเจ้าของตึกนะครับสามารถได้รับค่าเช่าที่ถูกปรับด้วยเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็เอาชนะเรื่องของเงินเฟ้อได้นะครับข้อถัดมานะครับก็เราอาจจะเห็นภาพรวมกันมาแล้วสำหรับกองตัว UGREF-UI นะครับที่ถูกบริหารด้วย UBS สำหรับตัว strategy UBS GREF นะครับแต่ว่าเราอาจจะอยากทราบนะครับว่าในการลงทุนข้างในเนี่ยมี position เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เอาลุกเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราเองก็เจอเรื่องของ economic slowdown ด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับ next I want to show you the third question here. So what are current position and the outlook that the portfolio have right now, because we are entering like a slowdown to the global economy. So what is your view over here? Sure. So currently the portfolio is tremendously diversified with 58 funds, over 9,000 properties, and the portfolio is running an occupancy rate of 93.5% with a remaining average lease length of 5.1 years. So that means there is locked in rental income essentially for the next 5.1 years, right? Now, if you look at the market positioning that we have, you'll see that our largest market is the Americas. It's the U.S. The reason being that the U.S. market is by far the largest investable universe in the world, and offers exposure to a lot of sectors that actually are not cyclical. So certain sectors being student housing, senior housing. There is a growing life science and research lab space sector. So, even though the Americas, say, does enter into a recession, there's still a lot of ways to invest into the U.S. and access opportunities that are not cyclical or even counter-cyclical. I'd mentioned concerns over Europe. Our positioning in Europe, I'd assess it as being neutral at the moment. Going forward, we're even more cautious of Europe just because of the ongoing conflict again in the Ukraine and with Russia, higher energy costs there. The UK also still trying to find its own after exiting the European Union. So I'd say kind of going forward, we would probably see the allocation to Europe drift a little bit lower than where it is now. That would then be offset with a higher allocation to Asia going forward. We're currently at about a neutral allocation to Asia. And when I say Asia, it's predominantly developed Asia. So Japan, Australia would be about 2/3 to 3/4 of our APAC exposure. China would represent only 3% of the entire GREF's portfolio. And when we invest into China, it has historically just been into industrial and logistics sectors. Where we will look to increase our exposure in Asia will likely be in the Japan apartment space and potentially the Australian student housing space. You'll notice on the next page how we've allocated ourselves from a sector perspective. We have an overweight allocation to industrial and logistics real estate. That has been a bet that we made several years ago on the basis that e-commerce was generating strong performance in this space, first in the US and in the UK, but that also has been the case in Europe, Japan, and Australia in the more recent years. Last year, industrial real estate would have returned, anywhere from 30 to 50%, right? So it's been a really, really strong performer. Going forward, we're likely to see that allocation drift a little bit lower, but we still expect industrial to outperform all other sectors globally. You'll also see that we are allocated about 20% of the portfolio to residential. And when we say residential, that includes apartment buildings, that includes senior housing, that includes student housing. I would expect that we're going to see the allocation of residential tick up from 20 to maybe 25% on the basis that during COVID, residential demonstrated that it's incredibly resilient. It's non-discretionary. Everyone needs a place to stay. And the rental profile of residential is favorable to landlords, where we're able to reset the rental rates either every year or every couple years, or in the case of, let's call it student housing, every 6 months or so.
You'll also notice that in the office sector, we are at the bottom end of the range. Therefore, we are underweight office. This has been a very deliberate tactical allocation downward from where we were a couple years ago. Basically, we are concerned over certain office markets, particularly in the US and in Europe, where, work from home is still, making the outlook for occupier fundamentals in the office sector, quite unknown. Also in the capital markets, there's just less and less demand from investors for traditional office buildings. And in recognition that a number of the office markets tend to have average grade office buildings, and they are requiring a lot of money in order to upgrade those offices to make them competitive because, frankly, most occupiers only want to occupy, the best office space now just because rents have fallen tremendously over the last couple of years. Retail is our lowest allocation at 6.5%. That's a sector that's struggled mainly due to the surge in e-commerce, where a lot of sales growth, consumption has been executed online rather than at shopping centers. This is much more the case in the U.S. and in Europe. There are places where we do feel okay about retail. We're very selective over the opportunities that come across our desk for retail. But I would give you guidance that we're going to remain at the low end of the retail allocation for quite some time. Finally, in the other sector, what that comprises tends to be self-storage, research and development laboratories, and private hospitals, right? And these are sectors that are niche. They're alternative sectors. They are non-cyclical, counter-cyclical in a way, and we expect to increase our exposure to healthcare-related real estate over the next 12 months, right? So, all focused on the rationale for being exposed to a stable income. If you move to the next page, you'll see that where we expect the next 5 years returns profile, market by market, sector by sector, are essentially where we've allocated the portfolio today. So we will maintain an overweight allocation to the US, and we will be growing our allocation to Asia, right? Those are the markets that we expect over the next 5 years will outperform, the global market average. Now, from a sector perspective, we're going to remain overweight industrial real estate. We're going to grow our exposure to residential real estate. And again, it's not just apartment buildings, but that's going to be in the student and senior space as well. And so going forward, while we are entering a very volatile, or we are in a volatile period and an economic downturn in certain markets certainly is a high possibility. We believe that being globally diversified and invested in sectors that are non-cyclical or counter-cyclical will allow us to still be able to generate stable returns for our investors. Thank you, Nick. ครับก็คุณนิกนะครับเขาก็เริ่มต้นนะฮะจากลักษณะของรายประเทศก่อนนะครับแล้วก็ตัวพอร์ตโฟลิโอในภาพรวมนะฮะก็มีอัตราการเช่าเนี่ยสูงมากนะครับ 93% 93.5% นะฮะแล้วก็มีการกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับทีนี้เนี่ยในลักษณะของรายภูมิภาคนะครับพอร์ตโฟลิโอที่ลงทุนกันอยู่ณตอนนี้นะครับก็จะมีจำนวนที่มากที่สุดเนี่ยก็อยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับตามลงมาด้วยฝั่งยุโรปแล้วก็เอเชียแปซิฟิกนะครับโดยที่มุมมองของเขาในระดับภูมิภาคนะครับเขาก็ยังมองว่าทางฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็ฝั่งเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราเห็นกันในหน้าสุดท้ายเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นว่าในลักษณะของ total return ในช่วง5 ปีข้างหน้า
นะครับเพราะเขายังมองว่าทางฝั่งสหรัฐกับเอเชียแปซิฟิกเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับยังให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าภูมิภาคยุโรปนะครับเรื่องของการเช่าเองนะครับแล้วก็ตัวสภาพเศรษฐกิจนะรวมถึงตลาดบางส่วนนะครับตั้งแต่สหราชอาณาจักรนะครับตัวUK เนี่ยทำ Brexit ออกไปนะครับจากตัวภูมิภาคยุโรปนะครับก็อาจจะทำให้ Labor เนี่ยมีการวิ่งเข้าออกกันนะครับอัตราการเช่าก็อาจจะดูลดลงบ้างนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวการเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคยุโรปเองนะครับก็ดูที่จะชะลอตัวลงนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่สูงนะครับถึงแม้ว่าการเช่าจะช่วยได้นะครับแต่ว่าการจับจ่ายของภาคประชาชนในภาพรวมเนี่ยนะครับอาจจะลดลงบ้างนะครับก็เลยมองว่าของฝั่งยุโรปเองเนี่ยอาจจะดูมีภาษีที่น้อยกว่านะครับแล้วก็ชื่นชอบฝั่งสหรัฐกับเอเชียแปซิฟิกมากกว่านะครับด้านรายอุตสาหกรรมนะครับเขาก็มองว่าตัวอินดัสเทรียลนะครับที่มี allocation มากที่สุดเลยนะครับอยู่ประมาณสัก 40% เนี่ยน่าจะยังเอาperformไปได้นะครับหรือว่าให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในอนาคตนะครับเนื่องจากว่าเขาก็มองเรื่องของ e-commerce นะครับการที่มันเป็น secular growth ในภาพใหญ่ๆนะครับเขาก็มองว่าตัว warehouse logistics ต่างๆเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีสำหรับค่าเช่าในการจัดการเรื่องของการขนส่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะแลกมากับเรื่องของ retail นะครับที่เขา underweight ที่สุดนะครับเพราะเขาก็มองว่าตัวผลของ e-commerce นี่แหละที่เป็นตัวทำให้retail ในการค้าขายในรูปแบบปกตินะครับหรือเราก็อาจจะเรียกว่า brick and mortar นะครับการที่เป็นร้านขายของในฝั่งออฟไลน์นะครับอาจจะมีผลตอบแทนที่ลดลงนะครับการเช่าก็จะน่าจะมีความchallenging มากขึ้นนะครับพื้นที่บางพื้นที่อาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมนะครับอีกเซกเตอร์หนึ่งนะครับที่คุณนี่พูดถึงนะแล้วก็ดูให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับก็คือฝั่ง residential ที่อยู่อาศัยนะซึ่งแน่นอนว่าเป็นปัจจัย4นะครับที่เราทุกคนต้องการที่อยู่อาศัยนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของอพาร์ตเมนต์ค่าเช่าธรรมดานะครับเขาก็พูดถึงในลักษณะของบ้านพักคนชรานะครับ student housing นะครับต่างๆเนี่ยที่ครอบคลุมอยู่ในฝั่ง residential ด้วยนะครับก็เขาก็มองว่าน่าจะยังให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับในขณะเดียวกันกลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เขาเน้นว่าน่าจะเพิ่มการลงทุนเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันในอนาคตนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัฏจักรมากนักนะครับเช่นกลุ่ม healthcare นะครับก็จะมีทั้งโรงพยาบาลเอกชนนะครับมีเรื่องของ laboratory นะครับฝั่งที่เป็น medical lab ต่างๆนะครับที่เขาบอกว่าน่าจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเพิ่มเข้าไปอีกในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยทำให้พอร์ตโฟลิโอนะครับมีความกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็เราได้เห็นมุมมองนะที่ว่าผลตอบแทนเนี่ยจะได้มาจากส่วนไหนบ้างแล้วก็มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับคำถามสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องถึงผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่างๆที่เราอาจจะต้องประเมินกันสักนิดนึงนะครับว่าหลังจากที่เราทราบเอาลุกไปแล้วเนี่ยportfolio หรือ strategy นี้นะครับเราควรจะมีความคาดหวังอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงอะไรด้วยเช่นเดียวกัน Next, the last question as we know about the strategy and the product in detail for a little bit more so I would like to ask you about the expected return the return that we can looking forward to and major risk major concern that we should give a heads up and what could be to be considered, please. Yeah, sure. So I'd say to start with, GREFS is it's a longer term hold product, right? So when we say our target return is 5% through the cycle, that really does mean, over the medium to longer term, we expect the returns to be consistently 5 to 7%. There is going to be periods where the returns are underperforming that range, and then there are going to be periods where returns are going to be outperforming those ranges, right? So what I would just want to make clear is that this is a long-term strategy, a low-risk strategy that should consistently deliver 5 to 7% over the longer term. Now, if you think about the sector and market returns that I had just gone through over the next 5 years, what we are estimating is sort of global market returns of around 5%, right? So that is very much in line with the longer term strategy and longer term return target of GREFS.
you'll see here that, since inception, which is 14 years ago, GREPS has delivered a 6%, which is smack in the middle of the 5 to 7% return target. But then you'll also see in the last year, we delivered almost 20%, right? Which is a completely, unsustainable type of return. Going forward, what we are recommending to clients again is guidance that over the longer term, it's going to be 5 to 7. Now, if you look at the next page, right, what you'll see is GREP's performance overlaid with periods of tremendous market stress and volatility. You'll see that during the GFC, GREPS had a negative return during a 1-year period of 4.5% or so. Now, to put that into context, the equities market within a month or so would have been down, 20%, just after Lehman, right? So, even though GREPS had a negative performance during that period, we're talking about a very immaterial negative performance in comparison to all other asset classes. Next, if you look at the Euro crisis, during all periods of the Euro crisis, GREPS was still able to deliver a positive return every single quarter, right? Now, if you look at the onset of COVID, the quarter ending June 2020, GREPS had a minus 1% return. And if you can recall, all the equity markets are also down, 10, 20, maybe in some markets even more than that, right? While GREPS is only down 1% that quarter. So I think the key message here is that it's hard to game GREPS for a near-term profit, but if you look at GREPS over the longer term, it will deliver a reliable 5 to 7% if you're able to be patient with it. Thank you, Nick. ครับก็สำหรับ track record นะที่คุณนิกนำเสนอมานะครับก็จดทะเบียนมาแล้ว14 ปีนะครับรายปีเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นบวกนะครับมากหรือน้อยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของการเช่านะครับแต่ว่าเขาก็ยังพูดถึงนะครับว่าเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้นะครับอยู่ในช่วงของ 5-7% ในช่วง1วัฏจักรนะครับในภาพยาวๆเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะซึ่งตัวเลขล่าสุดเฉลี่ยต่อปีแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับซึ่งก็อยู่ที่ค่าตรงกลางพอดีนะครับทีนี้สิ่งที่คุณนิกเขาเน้นถึงนะครับว่าก็คือด้วยความที่เรามีผลตอบแทนที่เป็นบวกสม่ำเสมอมากๆนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่เยอะนะครับก็อาจจะต้องถือยาวกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนในเรื่องของค่าเช่าจริงๆนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยจะทบกันมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการลงทุนระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการคาดหวังที่จะมีการเติบโตมากๆในระยะสั้นๆนะครับอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับแล้วก็ยากเกินไปที่จะคาดเดานะครับซึ่งปี 2021 ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับอยู่ที่ 15% โดยประมาณนะครับแต่ว่าทางคุณนิกเองก็มองว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมองว่าผลตอบแทนเนี่ยในภาพรวมๆนะครับอาจจะมีการปรับลดลงบ้างนะครับแต่เขาก็ยังเชื่อว่าในเรื่องของ target return 5-7% นะครับที่เขามองไว้ในช่วงระยะเวลายาวๆไปเลยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเขาก็เชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของความเสี่ยงนะครับด้วยความที่เราลงทุนกันในอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับตลาดหุ้นที่น้อยนะครับก็เขาก็ชี้เห็นนะครับในหน้าสุดท้ายนะครับในเรื่องของผลตอบแทนรายเดือนนะครับจะเห็นว่าตัวกลยุทธ์เองเนี่ยติดลบไปเยอะที่สุดนะครับก็คือช่วงตั้งแต่เริ่มจัดตั้งนะครับในช่วงของ GFC ปี 2008-2009 นะครับตัว Global Financial Crisis ตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่หนักที่สุดนะครับมีผลตอบแทนติดลบประมาณสัก 4% ต้นๆนะครับในขณะที่ถ้าเราเห็นนะครับตัว Euro Crisis เองนะครับก็ไม่ได้มีผลสักเท่าไหร่ในเรื่องของผลตอบแทนแล้วก็มีติดลบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือช่วงของโควิด -19 นะที่ในเดือนมีนาคมเองเนี่ยปี 2020 นะครับก็ติดลบลงไปสัก 1% แต่สิ่งที่คุณนิกนะครับเขาพยายามชี้เห็นนะฮะก็คือว่าตัวเลขที่เราเห็นรายเดือนเนี่ยมันดูจะติดลบนะครับแม้ว่ามันจะติดลบแต่ว่ามันน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นในภาพรวมนะครับที่เวลาปรับลงกันจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่า
ติดลบกันราวๆ 15-20% ขึ้นไปทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเราสามารถลงทุนได้ยาวๆแล้วนะครับมีความอดทนมากพอกับกลยุทธ์นี้นะครับการที่จะได้ผลตอบแทน 5-7% ต่อปีเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูยากเย็นจนเกินไปนะครับก็สุดท้ายนะครับผมขออนุญาตสรุป wrap up เป็นภาษาไทยในภาพรวมทั้งหมดนะครับก็กองทุนที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับก็คือกองทุน UGREF-UI นะครับของทางบลจ. UOB นะครับซึ่งมี Master Fund เนี่ยเป็นตัว UBS GREF นะครับซึ่งลงทุนใน Private Real Estate นะครับเป็นสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นอกตลาดนะครับก็เป็นมีลักษณะเป็นFund of Fund นะครับลงทุนใน58กองทุนนะครับตัวกลยุทธ์การลงทุนของเขาเนี่ยก็จะเน้นตัวอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตำแหน่งโลเคชันที่ดีมากๆนะครับเป็นทำเลทองมากๆมีความต้องการสูงนะครับเราจะเห็นจากตัวเลข occupancy นะครับหรืออัตราการเช่าเนี่ยอยู่ที่ 93% เลยทีเดียวนะครับตัวเรื่องของ leverage ของตัวกลยุทธ์เองนะครับก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะอยู่ที่ 23% นะครับลักษณะของ liquidity นะครับดั้งเดิมเนี่ยถ้าเราเห็นตัวกลยุทธ์เรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับอาจจะดูว่าทำได้ยากนะครับแล้วต้องใช้เงินทุนเยอะนะครับถ้ายกตัวอย่างว่าลงทุนในคอนโด1ห้องนะครับกว่าจะขายกันออกมาได้เนี่ยนะครับก็อาจจะใช้เวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ากองทุนอันนี้ก็มาช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปนะครับสามารถเรามี liquidity ให้ในลักษณะของรายเดือนนะครับสามารถซื้อเข้าแล้วก็ขายออกได้ในรายเดือนซึ่งน่าจะเพียงพอสำหรับการบริหารเรื่องของเงินทุนสำหรับของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว track record เองนะครับเราก็มีมายาวนาน14ปีนะครับตัว return นะครับอย่างที่ทางคุณนิกเรียนไว้นะครับเรามีtarget อยู่ที่ 5-7% นะครับใน1วัฏจักรนะครับในภาพยาวๆเลยเฉลี่ยต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนเองถ้ามองหาในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนที่เป็นทางเลือกนะครับลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดซึ่งเราเชื่อว่ามีความผันผวนที่ต่ำนะครับเราจะได้เป็นแลนด์ลอร์ดได้รับค่าเช่าอย่างสม่ำเสมอนะครับอาจจะผลตอบแทนไม่มากต่อรายเดือนนะครับแต่จะมีการที่มีผลตอบแทนบวกต่อเนื่องนะครับก็ช่วยลดความผันผวนในภาพรวมของพอร์ตโฟลิโอไปได้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่คุณนิกนำมาตอบข้อสงสัยให้กับเรานะครับให้กับนักลงทุนในงานเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ so thank you Nick thank you for having us so next time we would like to see you again for another update thank you have a good day ครับก็ก่อนจากกันนะครับหากถ้าลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อprivate banker ที่ดูแลท่านได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมไลฟ์นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ